สวัสดีครับ วันนี้รีวาจะไปไหนครับ ไปเรียนทำขนมครับ ไปเรียนทำขนมนะครับ เดี๋ยววันนี้อย่ามาเจอกันที่โรงเรียนเลยนะครับเพราะตอนนี้ว่าสายมากแล้วเป็นโรงเรียนแล้วนะครับรีวาขอไปเรียนก่อนนะ มาขอไปเรียนก่อนนะครับ โอเคครับวันนี้ไปทำเสร็จแล้วนะครับ รีวาทำอะไรมาบ้างครับ ทำเบอร์เกอร์แล้วก็แป้ง แป้งอะไร แป้งเจ้าหมีร้านจะไม่อะไรนะ แป้งเจ้าหมีเหรอ ฮะ แป้งเจ้าหมีเหรอครับ แป้งเจ้าหมี